Anywhere you say, anywhere you say, anywhere มุมบ้านลานสวน EP นี้ก็นำเสนอสาระดีๆว่าด้วยผักออร์แกนิกและผักปลอดสารที่เชื่อว่าผู้บริโภคหลายๆคนอาจจะยังคงสับสนและเข้าใจผิดคิดว่าทั้งสองประเภทนั้นจะต้องปลอดจากสารเคมีเจือปน 100% แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับพบว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้นผักออร์แกนิกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผักอินทรีย์คือผักที่ปลูกเรียนแบบธรรมชาติคำว่าอินทรีย์จะหมายถึงสิ่งมีชีวิตและอีกคำที่ได้ยินคุ้นหูกันดีก็คืออินทรีย์วัตถุซึ่งหมายถึงซากพืชซากสัตว์ทุกชนิดที่ถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายให้มีอานุภาคที่เล็กลงจนกลายเป็นสารอาหารชั้นดีสำหรับพืชกฎเหล็กของการปลูกผักออร์แกนิกหรือผักอินทรีย์ก็คือจะต้องปลอดจากสารเคมีทุกชนิดในทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมแม้สารนั้นๆจะได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วว่ามีความปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตและสภาพแวดล้อมแล้วก็ตามเริ่มตั้งแต่ที่มาของเมล็ดพันธุ์ไปจนกระทั่งปุ๋ยดินน้ำอากาศแต่ในสภาวะแวดล้อมปัจจุบันที่มีการใช้ปุ๋ยยาและสารเคมีกันอย่างแพร่หลายทำให้การกลับไปสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดจากสารเคมีเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะทำได้ยากและมีค่าใช้จ่ายที่สูงรวมถึงผักที่ปลูกอาจจะยังต้องใช้ระยะเวลาในการปลูกมากกว่าผักทั่วๆไปเพราะไม่ได้รับสารเคมีกระตุ้นเพื่อเร่งการเจริญเติบโตนั่นเององค์ประกอบของผักออร์แกนิกผักออร์แกนิกจะต้องไม่มีการใช้สารเคมีหรือสารสังเคราะห์ใดๆในขั้นตอนการเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นดินปลูกปุ๋ยที่นำมาใช้ไปจนถึงเมล็ดพันธุ์ที่ต้องไม่ผ่านการตกแต่งพันธุกรรมมาด้วยเช่นกันดินที่ใช้ปลูกผักออร์แกนิกต้องมีการควบคุมและผ่านกระบวนการทำให้ปลอดสารไม่น้อยกว่า3 ปีหรือต้องเป็นแปลงปลูกที่ไม่มีการใช้สารเคมีมาแล้วไม่ต่ำกว่า5 ปีน้ำที่ใช้สำหรับลดผักออร์แกนิกจะต้องมีการควบคุมและไม่ควรเป็นน้ำที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วไปที่ไม่สามารถควบคุมการปนเปื้อนสารเคมีได้จึงนิยมใช้น้ำใต้ดินที่มีระดับความลึกสูงและตรวจสอบจนแน่ใจแล้วว่าไม่พบสารเคมีปนเปื้อนปุ๋ยที่ใช้นิยมใช้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักจำพวกมูลวัวหรือมูลไก่รวมถึงใบไม้สดหรือแห้งมาเป็นวัตถุดิบในกรณีที่ใช้ปุ๋ยคอกจะเป็นต้องตรวจสอบน้ำและอาหารที่ใช้เลี้ยงสัตว์นั้นๆด้วยเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีสารปนเปื้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารเร่งโตและสารกระตุ้นอื่นๆการปลูกผักออร์แกนิกไม่จำเป็นจะต้องกำจัดวัชพืชออกไปทั้งหมดเพราะวัชพืชก็มีประโยชน์ช่วยให้ดินร่วนโปร่งระบายน้ำได้ดีทั้งยังช่วยบ่มดินรักษาความชื้นและความอุดมสมบูรณ์ของหน้าดินได้เป็นอย่างดีผักปลอดสารผักปลอดสารคือผักที่มีขั้นตอนการปลูกและการควบคุมที่ไม่เข้มงวดเท่ากับการปลูกผักออร์แกนิกโดยสามารถใช้ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีในขั้นตอนการเพาะปลูกได้เพียงแต่จะต้องงดเว้นการใช้สารเคมีทุกชนิดในช่วงการเก็บเกี่ยวอาจกล่าวได้ว่าปลอดจากสารเคมีแค่ช่วงการเก็บเกี่ยวเท่านั้นแต่ไม่ได้ปลอดจากสารในระหว่างการเพาะปลูกผักประเภทนี้จึงไม่ถือเป็นผักออร์แกนิกผักปลอดสารสามารถแบ่งออกได้ดังนี้ผักไฮโดรโปรนิกคือผักที่ใช้น้ำแทนดินในการปลูกจึงจำเป็นต้องพึ่งปุ๋ยเคมีและฮอร์โมนกระตุ้นในกระบวนการเพาะปลูกทั้งฉีดพ่นทางใบรวมถึงเจือปนในน้ำเพื่อให้รากดูดซึมผักชนิดนี้จึงไม่ถือเป็นผักออร์แกนิกเช่นเดียวกันแต่มีข้อดีตรงที่สามารถควบคุมวัชพืชและแมลงศัตรูพืชได้ง่าย
และดีกว่าผักที่ปลูกลงดินจึงลดความเสี่ยงต่อสารกำจัดวัชพืชและยาฆ่าแมลงตกค้างนั่นเองผักปลอดภัยจากสารเคมีหรือเรียกว่าผักปลอดสารพิษเป็นผักที่ไม่ใช้สารเคมีในการกำจัดแมลงแต่ยังคงใช้ปุ๋ยเคมีและฮอร์โมนเร่งผลผลิตแต่ต้องเป็นสารเคมีที่ไม่อันตรายต่อร่างกายรวมถึงผลผลิตจะต้องมีสารเคมีตกค้างไม่เกินปริมาณที่กำหนดเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคโดยจะมีหน่วยงานรับรองมาตรฐานจากกรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ควบคุมผักอนามัยหรือผักกางมุ้งคือผักที่มีการใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อการเจริญเติบโตรวมกับการใช้สารกำจัดแมลงแต่ต้องเป็นสารเคมีที่มีพิษตกค้างในระยะสั้นและต้องหยุดฉีดพ่นสารเคมีก่อนการเก็บเกี่ยวตามระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้การปลูกผักอนามัยจะเน้นการป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสานโดยนิยมใช้มุ้งหรือตาข่ายคลุมแปลงปลูกเพื่อลดการใช้สารเคมีกำจัดแมลงเพื่อช่วยลดการระบาดของแมลงศัตรูพืชส่วนการรับรองมาตรฐานจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับผักปลอดสารพิษสรุปให้เข้าใจง่ายๆอีกครั้งนะครับว่าผักที่ติดสลากว่าเป็นผักปลอดสารที่วางขายกันตามท้องตลาดและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปไม่ได้หมายความว่าจะต้องปราศจากสารเคมี 100% แต่อาจเป็นผักที่มีสารเคมีตกค้างได้บ้างในปริมาณเล็กน้อยไม่เกินระดับมาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเอาไว้ซึ่งปริมาณที่ปนเปื้อนนั้นก็มีมากบ้างน้อยบ้างขึ้นอยู่กับสามัญสำนึกและความรับผิดชอบของผู้ปลูกแต่ละรายซึ่งจะแตกต่างจากผักออร์แกนิกหรือผักอินทรีย์ที่จะต้องปลอดจากการใช้สารเคมี 100% ในทุกขั้นตอนของการเพาะปลูก ขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ